สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง TJ Channel จะพาถักเสื้อให้กล่องทิชชู่กันนะคะแบบนี้ค่ะจะเหมือนกล่องทิชชู่ใส่เสื้อเลยใช่ไหมคะข้างในจะเป็นกล่องทิชชู่แบบนี้ค่ะถ้าใครอยากรู้ว่าถักยังไงเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะอุปกรณ์เข็มโครเชต์เบอร์3/0และไหมพรม5สีนะคะสีที่ใช้ทำลายเราอาจจะใช้เศษไหมพรมก็ได้นะคะเพราะว่าเราใช้แค่นิดเดียวค่ะกล่องทิชชู่ไม้อันนี้เราซื้อที่ร้านมิสเตอร์ DIY นะคะกล่องมีความกว้าง 11.5 เซนติเมตรนะคะ ส่วนความยาวของกล่อง 22 เซนติเมตรค่ะทำไหมพรมเป็นห่วงคลายเลข0ใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่าน ดึงตึงๆให้เป็นปมค่ะ ถักโซ่30ห่วงโซ่ เมื่อเราถักห่วงโซ่ครบ30ห่วงโซ่แล้วให้ใช้นิ้วหัวแม่มือจับตรงห่วงโซ่ห่วงที่30ไว้นะคะถักโซ่1ห่วงโซ่ค่ะถัก X ลงในห่วงโซ่ห่วงที่30นะคะต่อด้วยถัก X ช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดสายโซ่เลยค่ะจะได้ X ทั้งหมด30หลักนะคะแถวที่1เสร็จแล้วนะคะจะมี X ทั้งหมด30หลักค่ะต่อไปขึ้นแถวที่2ถักโซ่1พลิกกับชิ้นงานเราจะถัก X ลงในช่องด้านหลังนะคะตรงนี้นะคะเราจะถัก X ลงในช่องด้านหลังแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะก็จะได้ X ทั้งหมด30หลักเหมือนเดิมนะคะแถวที่2ถักเสร็จแล้วต่อไปขึ้นแถวที่3ถักโซ่1พลิกกับชิ้นงานถักเหมือนเดิมนะคะถักเหมือนแถวที่2อะค่ะก็คือถัก X ลงในช่องด้านหลังเหมือนเดิมนะคะช่องตรงนี้ค่ะถัก X ลงในช่องด้านหลังแบบนี้ไปจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะเมื่อถักจนกระทั่งสุดแถวแล้วก็ให้ขึ้นแถวใหม่แล้วถักเหมือนเดิมไปเรื่อยๆเลยนะคะโดยความยาวของชิ้นงานเราจะนับจากรอยนูนของลายอะค่ะจะได้30ลายนะคะตอนนี้เราถักได้ความยาวเท่าที่เราต้องการแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมานับรอยนูนของลายกันค่ะหันด้านที่มีชายไหมพรมที่เราเริ่มถักขึ้นข้างบนนะคะแล้วจากนั้นให้เรานับรอยนูนตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เราจะนับลายนูนแบบนี้ให้ได้30ลายนะคะหลังจากนั้นพับชิ้นงานเข้าหากันค่ะแล้วเราก็จะถักให้ติดกันนะคะจัดมุมของชิ้นงานให้ตรงกันนะคะถัก C ลงตรงที่มุมตรงนี้ค่ะ
เสร็จแล้วถัก X ลงบนชิ้นงานทั้งสองด้านเพื่อให้ชิ้นงานของเราติดกันนะคะ เดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะ ยังไม่ต้องตัดไหมพรมออกนะคะ เมื่อเราถักติดกันเสร็จแล้วชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนคอของกล่องทิชชู่นะคะ เวลาเราพับเราจะพับ2รอบแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาถักในส่วนของตัวเสื้อของกล่องทิชชู่กันนะคะ เปลี่ยนสีไหมพรมเป็นสีที่เราชอบเลยค่ะ ใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมสีใหม่ดึงผ่าน ดึงชายไหมพรมสีใหม่และสีเก่าให้แน่นๆนะคะ ต่อด้วยถักโซ่1ห่วงโซ่ ถัก X หลักแรกลงในช่องตรงนี้นะคะ ให้สังเกตร่องลายนะคะ X หลักแรกที่เราจะถักลงจะอยู่ในแนวร่องลายตรงนี้ค่ะ เวลาถักให้ดึงชายไหมพรมทั้งหมดมาด้านซ้ายแล้วถักครอบชายไหมพรมไปด้วยเลยนะคะ เอาเข็มกลัดมาร์ก X หลักที่1ไว้ค่ะ X หลักที่2จะถักลงบนลายนูนนะคะ ตรงนี้จะเป็นแนวลายนูนค่ะ เราจะถัก X หลักที่2ลงบนแนวลายนูนนี้ค่ะ เวลาถักอย่าลืมดึงชายไหมพรมทั้งหมดมาด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ถักครอบชายไหมพรมไปด้วยค่ะ X หลักที่3จะถักลงบนร่องลายตรงนี้นะคะ X หลักที่4จะถักบนลายนูนตรงนี้ค่ะ X หลักที่4ถักบนลายนูน X หลักที่5ถักลงร่องลาย X หลักที่6ถักบนลายนูน X หลักที่7ถักลงร่องลาย จะถักสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะจนกระทั่งรอบวงเลยค่ะ เราจะได้ X ทั้งหมด60หลักนะคะ ถึงตรงนี้ให้เราตัดไหมพรมสีขาวออกนะคะ แล้วก็ถักสีชมพูต่อไปเลยค่ะ X หลักที่60ถักลงตรงนี้นะคะ ถักลงตรงที่เดียวกับที่เราถักโซ่ตอนขึ้นแถวตอนแรกอะค่ะ X ทั้งหมดที่เราถักรอบมาเนี่ยจะมีทั้งหมด60หลักนะคะ ต่อไปให้เราเชื่อมแถวค่ะ เอาเข็มกลัดออกค่ะ ถัก C ลงในหลักแรกที่เราเข็มกลัดไว้นะคะ
ขึ้นแถวที่2ถักโซ่1ห่วงโซ่ถัก X ลงในช่องแรกนะคะช่องตรงนี้ค่ะเป็นช่องเดียวกับโซ่ที่เราถักขึ้นมาตรงนี้นะคะเอาเข็มกลัดมาร์ก X หลักแรกนี้ไว้นะคะถัก X หลักที่2ลงในช่องถัดไปนะคะและถัก X หลักที่3ลงในช่องถัดไปค่ะตอนนี้มี X ทั้งหมด3หลักแล้วนะคะช่องต่อไปเราจะถักมุมค่ะวิธีถักมุมนะคะถัก X 1หลักลงในช่องถัดไปต่อด้วยถักโซ่2ถัก X อีก1หลักลงในช่องเดียวกันค่ะเอาเข็มกลัดมาร์กมุมไว้นะคะต่อด้วยถัก X ช่องละหลักให้ได้ทั้งหมด23หลักค่ะตอนนี้ได้ X ทั้งหมด23หลักแล้วนะคะช่องต่อไปเราจะถักมุมค่ะถักมุมเราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะถัก X 1หลักลงในช่องถัดไปต่อด้วยถักโซ่2ค่ะถัก X อีก1หลักลงในช่องเดียวกันนะคะเอาเข็มกลัดมาร์กมุมไว้ค่ะต่อด้วยถัก X ช่องละหลักให้ได้5หลักนะคะX ครบ5หลักแล้วช่องต่อไปทำมุมค่ะถัก X ลงในช่องถัดไป1หลักต่อด้วยถักโซ่2ค่ะถัก X อีก1หลักลงในช่องเดียวกันนะคะเอาเข็มกลัดมาร์กมุมไว้ค่ะต่อด้วยถัก X ช่องละหลักให้ได้23หลักค่ะถัก X ครบ23หลักแล้วช่องต่อไปถักมุมค่ะถัก X ลงในช่องถัดไป1หลักนะคะต่อด้วยถักโซ่2ถัก X 1หลักลงในช่องเดียวกันค่ะเอาเข็มกลัดมาร์กมุมไว้นะคะต่อด้วยถัก X ช่องละหลักลงในช่องถัดไป2หลักค่ะต่อไปให้เชื่อมแถวนะคะเอาเข็มกลัดออกค่ะถัก C ลงในช่องที่เราเข็มกลัดออกหรือว่าลงใน X หลักที่1นะคะแถวที่2ถักเสร็จแล้วนะคะชิ้นงานเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะด้านนี้จะมี x 23หลักด้านนี้5หลักแล้วก็ด้านนี้23หลัก
ส่วนด้านนี้รวมกันได้5หลักนะคะขึ้นแถวที่3ถักโซ่1ค่ะถัก x ลงในช่องแรกนะคะคือช่องตรงนี้ค่ะช่องเดียวกับที่เราถักโซ่ขึ้นมานะคะตรงนี้ค่ะส่วนตอนจบแถวเราจะถักถึงแค่ตรงนี้นะคะเราจะไม่ถักช่องตรงที่ติดกับโซ่ที่เราถักขึ้นมานะคะช่องตรงนี้ที่ติดกับโซ่เนี่ยเราจะเว้นไว้ค่ะถัก x ช่องละหลักจนกระทั่งถึงมุมที่เราเข็มกลัดไว้นะคะจำนวน x มันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น4หลักค่ะเอาเข็มกลัดมาร์กหลักแรกไว้เหมือนเดิมนะคะต่อด้วยถัก x ช่องละหลักไปจนกระทั่งถึงมุมค่ะซึ่งจำนวนหลักจะเพิ่มขึ้นมาเป็น4หลักนะคะตรงนี้เป็นมุมที่เราถักไว้นะคะก็คือถัก2หลักลงในช่องเดียวกันหลักสุดท้ายของด้านนี้เราจะถักลงในช่องที่ชิดกับมุมนะคะในช่องตรงนี้ค่ะจำนวนหลักมันจะเพิ่มขึ้นมาเองค่ะเป็น4หลักซึ่งแถวที่แล้วมี3หลักนะคะต่อด้วยถักมุมเหมือนเดิมนะคะเอาเข็มกลัดออกถัก x 1หลักลงในช่องที่เราถักมุมค่ะต่อด้วยถักโซ่2แล้วก็ถัก x อีก1หลักลงในช่องเดียวกันนะคะเอาเข็มกลัดมาร์กมุมไว้เหมือนเดิมค่ะตรงนี้เป็นมุมนะคะเป็นตัว V ที่เราถัก2หลักลงในช่องเดียวกันใน x หลักแรกเราจะถักลงบนหลักตรงนี้นะคะถักลงบนหลักตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะเสร็จแล้วให้ถัก x ช่องละหลักไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงมุมอีกด้านหนึ่งค่ะซึ่งจำนวนหลักมันจะเพิ่มขึ้นมาเองนะคะโดยแถวที่แล้วด้านนี้จะมี x 23หลักแถวนี้จะมี x 25หลักค่ะหลักสุดท้ายของแต่ละด้านจะถักเหมือนกันนะคะก็คือถักลงในช่องที่ชิดมุมมาค่ะตรงนี้เป็นมุมเป็นตัว V นะคะที่เราถัก2หลักลงในช่องเดียวกันให้ถักลงในช่องตรงนี้ค่ะช่องที่ชิดมุมนะคะต่อด้วยถักมุมค่ะเอาเข็มกลัดออกถัก x 1หลักลงในมุมนะคะเสร็จแล้วก็ต่อด้วยถักโซ่2แล้วก็ถัก x อีก1หลักลงในช่องเดียวกันค่ะเอาเข็มกลัดมาร์กมุมไว้เหมือนเดิมนะคะตรงนี้เป็นมุมตัว V ที่เราถัก2หลักลงในช่องเดียวกันนะคะ x หลักแรกเราจะถักลงบนหลักตรงนี้นะคะ ต่อด้วยถัก x ช่องละหลักจนกระทั่งถึงมุมอีกมุมหนึ่งนะคะซึ่งจำนวนหลักมันจะเพิ่มขึ้นมาค่ะด้านนี้แถวที่แล้วมี5หลักส่วนแถวนี้จะมี7หลักค่ะ
หลักสุดท้ายของด้านนี้ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ก็คือถักลงในช่องที่ชิดมุมค่ะ เอาเข็มกลัดออกแล้วก็ถักมุมเหมือนเดิมนะคะ ถัก x 1 หลักลงในช่องมุมค่ะ ต่อด้วยถักโซ่2และถัก x อีก1หลักลงในช่องเดียวกันค่ะ เอาเข็มกลัดมาร์กมุมไว้เหมือนเดิมค่ะ หรือถ้าท่านใดชำนาญแล้วเราดูมุมออกเราไม่ต้องเข็มกลัดมาร์กไว้ก็ได้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ x หลักแรกให้ถักลงบนหลักตรงนี้ค่ะ ต่อด้วยถัก x ช่องละหลักไปจนกระทั่งถึงมุมอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งจำนวนหลักมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ ด้านนี้ของแถวที่แล้วมี x 23 หลัก ส่วนแถวนี้จะมี x 25 หลักค่ะ การถักมุมต้องถักแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราถักผิดเนี่ยชิ้นงานของเรามันจะเบี้ยวค่ะ เหมือนเดิมค่ะ x หลักสุดท้ายของด้านนี้ให้ถักลงในช่องข้างมุมตรงนี้นะคะ เอาเข็มกลัดออกค่ะ แล้วถักมุมเหมือนเดิมนะคะ ถัก x 1 หลักลงในช่องมุม เสร็จแล้วต่อด้วยถักโซ่2แล้วก็ถัก x อีก1หลักลงในช่องเดียวกันค่ะ เอาเข็มกลัดมาร์กมุมไว้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถัก x หลักแรกลงบนหลักตรงนี้ค่ะ ถัก x ต่อช่องละหลักนะคะ จะได้ x ทั้งหมด3หลักค่ะ ซึ่งแถวที่แล้วด้านนี้จะมี x 2หลักนะคะ ส่วนแถวนี้จะเพิ่มขึ้นมาเป็น3หลักค่ะ ต่อไปเราจะเชื่อมแล้วก็ปิดแถวนะคะ ตรงนี้จะเป็นแนวโซ่ที่เราถักขึ้นแถวอะค่ะ ช่องที่ชิดกับแนวโซ่ตรงนี้เราจะไม่ถักนะคะ เราจะเว้นไว้ค่ะ เราจะข้ามไปเลยนะคะ เอาเข็มกลัดออกค่ะ ถัก C ลงในช่องที่เราเข็มกลัดออกหรือบน x หลักที่1นะคะแถวที่3ถักเสร็จแล้วนะคะ เราจะถักเหมือนแถวที่3แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วชิ้นงานของเรามันก็จะขยายออก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปวัดกับกล่องทิชชู่ของเราอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้ถักมาได้13แถวแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เวลาพับตรงคอเสื้อของกล่องทิชชู่เนี่ยเราจะพับ2รอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอามาวัดกับกล่องทิชชู่เรานะคะว่ามันจะพอหรือยัง พอดีเลยค่ะ13แถวนี้ก็จะพอดีกับกล่องทิชชู่เราเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาถักเป็นตัวเสื้อของกล่องทิชชู่กันนะคะ ถักโซ่1เหมือนเดิมค่ะ ถัก x หลักแรกลงในช่องแรกที่ติดกับโซ่นะคะ เอาเข็มกลัดมาร์กหลักแรกไว้ค่ะ ต่อด้วยถัก x ช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงมุมนะคะ เมื่อเราถักมาจนกระทั่งถึงมุมแล้วให้เอาเข็มกลัดออกค่ะ ถัก x 1หลักลงตรงช่องมุมนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมตัว V ที่เราถัก x 2หลักลงในช่องเดียวกัน x หลักถัดไปเราจะถักลงบนหลักตรงนี้นะคะ เราจะถักลงบนหลักตรงนี้ค่ะ และต่อด้วยถัก x ช่องละหลักค่ะ เราจะถัก x ช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงมุมอีกมุมหนึ่งนะคะ
ถักเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราถักมาถึงมุมเอาเข็มกลัดออก ถัก x 1 หลักลงในช่องมุมค่ะ x หลักถัดไปถักลงบนหลักตรงนี้นะคะ ต่อด้วยถัก x ช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอีกมุมหนึ่งนะคะ เมื่อเราถักมาถึงอีกมุมหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ถัก x 1 หลักลงในช่องมุมค่ะ ถัก x หลักแรกลงบนหลักตรงนี้นะคะ ต่อด้วยถัก x ช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอีกมุมหนึ่งค่ะ แล้วถักมาถึงมุมที่ 4 แล้วนะคะ ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาเข็มกลัดออก ถัก x 1 หลักลงในช่องมุมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถัก x หลักแรกลงบนหลักตรงนี้นะคะ ต่อด้วยถัก x ช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวนะคะ ตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งสุดแถวแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ช่องที่ติดกับโซ่ที่เราถักขึ้นแถวอะค่ะ เราจะไม่ถักนะ เราจะข้ามไปเลยค่ะ เอาเข็มกลัดออกค่ะ ถัก C ลงในช่องที่เราเข็มกลัดออกนะคะ ตอนนี้ชิ้นงานของเราตรงมุมเนี่ยจะเริ่มงอเข้าแล้วนะคะ ตั้งแต่แถวนี้ไปเนี่ยเราจะถัก x ช่องละหลักไปเรื่อยๆเราจะไม่ถักทำมุมแล้วนะคะ ถักโซ่1ค่ะ ถัก x หลักที่1ลงในช่องแรกนะคะ ช่องเดียวกับโซ่ค่ะ เอาเข็มกลัดมาร์กไว้เหมือนเดิมนะคะ ต่อด้วยถัก x ช่องละหลักไปจนกระทั่งรอบชิ้นงานเลยนะคะ เมื่อถึงตรงที่ถักมุมเนี่ยเราก็จะถัก x ช่องละหลักเหมือนกันค่ะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ได้6แถวนะคะ พอเราถักได้6แถวแล้วชิ้นงานเราจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาสลับสีไหมพรมกันค่ะ เราจะสลับสีไหมพรมตรงช่วงที่เราถัก C เชื่อมแถวนะคะวิธีสลับสีไหมพรมเดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะ ดึงชายไหมพรมสีเก่ากับสีใหม่ให้แน่นๆนะคะ ถักโซ่1 ถัก x หลักแรกลงในช่องแรกเลยนะคะ ช่องเดียวกับโซ่ค่ะ โดยดึงชายไหมพรมทั้งหมดมาด้านซ้ายแล้วเราถักครอบไปด้วยเลยนะคะ เอาเข็มกลัดมาร์กหลักแรกไว้เหมือนเดิมนะคะ ใช้กรรไกรตัดไหมพรมสีเดิมออกนะคะ โดยเหลือชายไว้นิดนึงค่ะ ต่อด้วยถัก x ช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบชิ้นงานเลยค่ะ
เวลาถักให้ดึงชายไหมพรมมาด้านซ้ายแล้วถักครอบเพื่อเก็บชายไหมพรมไปด้วยเลยนะคะเมื่อเราถักมาถึงตรงนี้จะเหลือชายไหมพรมอยู่นิดนึงนะคะให้เราดันชายไหมพรมไปด้านหลังของชิ้นงานหลังจากนั้นก็ให้ถัก X ต่อค่ะชายไหมพรมจะอยู่ด้านหลังของชิ้นงานแบบนี้นะคะใช้กรรไกรตัดออกค่ะเสร็จแล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะถัก X ช่องละหลักไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกระทั่งรอบชิ้นงานค่ะเมื่อเราถักมาจนกระทั่งรอบชิ้นงานแล้วก็เหมือนเดิมค่ะเราจะเว้นช่องตรงนี้ไว้นะคะช่องที่ติดกับโซ่ที่เราถักขึ้นแถวอะค่ะเอาเข็มกลัดออกแล้วถัก C เชื่อมแถวนะคะโดยเราจะเปลี่ยนสีไหมพรมเป็นสีใหม่ตรงนี้ค่ะดึงชายไหมพรมทั้งสองสีให้แน่นๆนะคะถักโซ่1ค่ะต่อด้วยถักเหมือนเดิมนะคะถัก X ช่องละหลักไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งรอบชิ้นงานเลยค่ะเมื่อถักจนกระทั่งรอบชิ้นงานแล้วให้เปลี่ยนสีไหมพรมเป็นสีใหม่นะคะซึ่งสีนี้เราจะถัก2แถวค่ะแล้วก็ถักเหมือนเดิมเลยนะคะเราจะสลับสีไหมพรมอีกค่ะซึ่งสีไหมพรมที่สลับเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละท่านเลยนะคะเอาที่เราชอบเลยค่ะเมื่อเราสลับสีไหมพรมตามที่เราชอบแล้วก็ถักเสื้อของกล่องทิชชู่มาได้สักระยะหนึ่งให้เราเอามาวัดกับกล่องทิชชู่นะคะให้เหลือด้านล่างของกล่องทิชชู่ไว้ประมาณเท่านี้นะคะแล้วเราจะมาถักชายเสื้อของกล่องทิชชู่ต่อค่ะจะสลับสีไหมพรมเป็นสีขาวนะคะเราจะสลับสีตรงที่เราถัก C เชื่อมแถวนะคะดึงชายไหมพรมทั้งสองสีให้แน่นๆค่ะถักชายกล่องทิชชู่แถวที่1ขึ้นโซ่2ค่ะถัก F ลงในช่องแรกช่องเดียวกับโซ่นะคะเวลาถักให้ดึงชายไหมพรมทั้งสองสีมาด้านซ้ายแล้วก็ถักครอบไปด้วยเลยค่ะถัก F หลักที่2ลงในช่องถัดไปต่อด้วยถัก F ช่องละหลักไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งรอบชิ้นงานเลยค่ะ เมื่อเราถักมาถึงตรงนี้ให้เราดันชายไหมพรมไปด้านหลังนะคะแล้วก็ถัก F ต่อค่ะ
หลังจากนั้นเอากรรไกรตัดชายไหมพรมแล้วก็ไหมพรมสีเดิมออกนะคะถัก F ช่องละหลักต่อเลยนะคะจนกระทั่งรอบชิ้นงานเลยค่ะเมื่อเราถักมาจนกระทั่งรอบชิ้นงานแล้วก็เหมือนเดิมนะคะให้เราเว้นช่องนี้ไว้นะคะช่องที่ติดกับโซ่ที่เราถักขึ้นแถวอะค่ะช่องนี้นะคะเราจะข้ามไปเชื่อมแถวตรงที่หลักที่1ตรงนี้เลยนะคะถัก C เชื่อมแถวค่ะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่2นะคะถักโซ่2ค่ะต่อด้วยถัก F คล้องหน้า2หลักนะคะถัก F คล้องหน้าเราจะสอดเข็มเข้าไปตรงนี้นะคะ2หลักต่อไปนี้เราจะถัก F คล้องหลังค่ะถัก F คล้องหลังให้สอดเข็มแบบนี้นะคะถัก F คล้องหลังต่อให้ครบ2หลักค่ะต่อด้วยถัก F คล้องหน้า2หลักนะคะถัก F คล้องหลัง2หลักสลับกับ F คล้องหน้า2หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบชิ้นงานเลยนะคะเมื่อเราถักมาจนกระทั่งรอบชิ้นงานแล้วให้เราถัก C เชื่อมแถวตรงหลักแรกนี้ค่ะขึ้นแถวที่3ถักโซ่2ค่ะ2หลักตรงนี้เป็น F คล้องหน้าเราก็ถัก F คล้องหน้าต่อค่ะ2หลักต่อไปเป็น F คล้องหลังเราก็ถัก F คล้องหลังนะคะ2หลักต่อไปก็เป็น F คล้องหน้าถัก F คล้องหน้าค่ะแถวที่3จะถัก F คล้องหน้าสลับกับถัก F คล้องหลังตามแถวที่2นะคะไปจนกระทั่งรอบชิ้นงานเลยค่ะเมื่อเราถักมาจนกระทั่งรอบชิ้นงานแล้วให้เราถัก C เชื่อมแถวตรงหลักที่1เหมือนเดิมนะคะถักโซ่1แล้วปิดชิ้นงานค่ะเก็บชายไหมพรมให้เรียบร้อยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TJ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ